วันนี้เราจะเอากล้องติดเครื่องบิน2 ใบพัดดูนะครับแล้วก็ดูจากมุมมองข้างบนว่าจะเป็นยังไงนะไอตัวนี้บินไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ลองติดแล้วก็บินขึ้นไปดูไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่อาจจะเวียนหัวนิดนึงไปดูกันเลยครับ